บอนนี้ก็จะเป็นอีกบอนหนึ่งที่หลายๆคนมักถ่ายรูปการเป็นได้ความรู้สึกร้อนบ่หนาวบ่เดี๋ยวนี้น่ะจากนั้นก็มุ่งหน้าไปโตอเพราะว่ายังมีหลายๆบอนที่งามหลาย One, two, three, go, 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 ไวแล้วก็มาฮอดบอนที่นักท่องเที่ยวหลายๆคนมักอาบน้ำอยู่บอนนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นบอนที่นักท่องเที่ยวมักอาบน้ำนี่จะเป็นฝูงปลาธรรมชาติลอยลิ้นอย่างมีความสุขเห็นแล้วก็อยากจับมาปิ้งจับตัวส่งตัวหนึ่งเด้นี่ก็จะเป็นอีกผนักหนึ่งเนาะที่ว่าเบิ่งแล้วก็สวยสดงามแล้วเขาก็มาฮอดจุดที่สำคัญเนาะที่หลายๆคนมาเที่ยวใต้กรุงศรีแล้วบ่พลาดในการถ่ายรูปนี่จะเป็นฝูงปลาอีกฝูงหนึ่งเนาะที่อยู่กองครัวจับมาปิ้งจากตัวเด้คือสิแซ่บดีเนาะนี่จะเป็นน้ำตกตาดกวางซีที่สวยสดงดงามเนาะผู้ใดที่ว่าได้มาเที่ยวแล้วถ้าบ่ได้มาฮอดบ่นี้แสดงว่าบ่ได้มาเห็นน้ำตกตาดกวางซีหลังจากเที่ยวชมเบิ่งทิวทัศน์ธรรมชาติแล้วได้เวลาอาบน้ำแล้ว let's go นี่จะเป็นบรรยากาศทีมงานกินข้าวสามัคคีแบบครอบครัวนักท่องเที่ยวหลายคนก็มักมาเบิ่งนี่และก็ถ่ายรูปก่อนกลับบ้าน